คนได้เกือบครึ่งถังนะคะจะมาครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะเพื่อนๆจะมีเวลาว่างจะก็เข้าป่านะคะเวลาว่างน้อยนิดก็เข้าป่ามาหาเก็บเห็ดตรงนี้เหมือนมันจะแห้งๆหน่อยดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็พอเอาได้อุ้ยแตกอีกแล้วมันแห้งนี่ค่ะทุกคนนูค่ะมันออกใต้ต้นบลูเบอร์รี่เรามาเก็บอันนี้ก่อนขายาวๆแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ค่ะอุ้ยเหมือนจะเปื่อยแล้วนะคะมันเปื่อยหน่อยๆโอ้ดูค่ะเพื่อนๆตรงนี้มันออกเพียบเลยนะคะนู่นเรามาเก็บนี้ก่อนอันนี้มันขึ้นลาแล้วนะคะนี่เราไม่ต้องเอาแต่ดอกสวยๆขางามนี่ออกใต้พงหญ้า
ดูค่ะดอกงามงามโอ้โหมันอยู่ใต้นี่นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคนดูดอกเหลืองสวยมากเลยนะคะอันนี้ดอกใหญ่ดอกยังใหญ่เลยนะคะเล็กๆเยอะมากเลยนะคะเต็มเลยเปิดหญ้าออกอุ้ยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่นี่อันนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ดอกใหญ่มากดูค่ะทุกคนต้นไม้มันล้มทับเห็ดหมดเลยลมมันแรงมากเลยเมื่อวานเห็ดอยู่ข้างล่างนี่เยอะมากเลยนะคะหนูทุกคนมามุดไปเอาดูค่ะเพื่อนๆชอบออกใต้รากไม้เก็บอันนี้ก่อนเลยเอ
เอาได้ไหมอันนี้อู้ได้อยู่นะคะอุ้ยนี่อันนี้คงเอาไม่ได้ดอกงามอย่างเล็กๆเทียบเลยนะคะเล็กๆเทียบเลยนี่ค่ะทุกคนนี่กลับบ้านกันฝนตกแล้วนี่ค่ะเห็ดฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆดู